สัตว์เลื้อยคลานหรือเรปไทล์จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีกระดูกสันหลังโดยคำว่าเรปทิเลียมาจากคำว่าเรปเพลาที่มีความหมายว่าคลานเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่จัดเป็นสัตว์กลุ่มแรกๆของโลกที่มีการดำรงชีวิตอยู่บนบกอย่างแท้จริงซึ่งสัตว์เลื้อยคลานในยุคดึกดำบรรพ์ที่รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์และยังคงดำรงชีวิตในปัจจุบันมีจำนวนมากถึง 7,000 ชนิดโดยกระจายอยู่ทั่วทั้งโลกมีทั้งชนิดที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำและบนบกในยุคจูราสสิกที่อยู่ในมหายุคมีโซโซอิกซึ่งมีอายุของยุคที่ยาวนานถึง100 ล้านปีจัดเป็นยุคที่สัตว์เลื้อยคลานมีวิวัฒนาการจนถึงขีดสุดมีสัตว์เลื้อยคลานมากมายหลากหลายขนาดตั้งแต่กิ้งก่าตัวเล็กๆจนถึงไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่มีจำนวนมากซึ่งในยุคนี้ไดโนเสาร์ได้ครอบครองพื้นที่ทั่วทุกแห่งในโลกดังนั้นยุคจูราสสิกจึงถือได้ว่าเป็นยุคของสัตว์เลื้อยคลานอย่างแท้จริงต่อมาภายหลังเกิดเหตุการณ์อุกกาบาตพุ่งชนโลกทำให้กลุ่มสัตว์บกที่อาศัยอยู่ในยุคจูราสสิกเกิดล้มตายและสูญพันธุ์อย่างกระทันหันจากจำนวนที่เคยมีมากถึง12กลุ่มได้ลดจำนวนลงเหลือเพียง4กลุ่มเท่านั้นซึ่งกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ดีที่สุดก็คืองูและสัตว์เลื้อยคลานจำพวกปีศาจได้แก่จิ้งจกตุ๊กแกกิ้งก่าจิ้งเหลนและรองลงมาเป็นจระเข้และแอลลิเกเตอร์สำหรับสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มที่ยังคงลักษณะทางกายภาพแบบโบราณที่ไม่มีการปรับตัวให้แตกต่างไปจากบรรพบุรุษคือจระเข้และเต่าและสัตว์เลื้อยคลานในกลุ่มสุดท้ายคือทัวทาราต่อจากนี้นะคะเราจะไปพบกับสัตว์เลื้อยคลานที่โด่งดังเป็นสัตว์ดุร้ายที่ตรงมาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นก็คือจระเข้ตัวแทนของสัตว์เลื้อยคลานที่สืบสายพันธุ์มายาวนานตั้งแต่ยุคจูราสสิกและยุคครีเทเชียสจนถึงยุคปัจจุบันจระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่มีจมูกที่ยาวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะมีขากรรไกรที่แข็งแรงรวมทั้งมีฟันที่แหลมคมขนาดความยาวของลำตัวประมาณ 3-4 เมตรลักษณะลำตัวใหญ่โตและดุร้ายผิวหนังแข็งเป็นเกล็ดปกคลุมตลอดลำตัวมีขาเดิน2คู่โดยขาแต่ละข้างของจระเข้จะมีนิ้ว5 นิ้วปลายนิ้วมีเล็บช่วยในการเคลื่อนที่โคนหางเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่และแข็งแรงใช้ในการฟาดเพื่อป้องกันตัวปลายหางมีลักษณะแบนยาวใช้โบกว่ายน้ำจระเข้เป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อโดยจะหากินในน้ำเป็นหลักดังนั้นจระเข้จึงมักอาศัยอยู่ในบริเวณป่าริมน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำบางชนิดหรือบางพื้นที่อาจพบได้ในแหล่งน้ำกร่อยป่าชายเลนหรือปากแม่น้ำใกล้ทะเลตามธรรมชาติแล้วจระเข้ออกลูกเป็นไข่ครั้งละประมาณ 20-28 ฟองต่อมาเราจะไปรู้จักกับเต่าซึ่งเต่าเป็นสัตว์จำพวกสัตว์เลือดเย็นเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาแล้วกว่า200 ล้านปีซึ่งเต่าถือเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมากที่สุดชนิดหนึ่งเต่ามีขาเดิน2 คู่โดยขาแต่ละข้างจะมีนิ้วเท้า5 นิ้วแต่ละนิ้วจะมีเล็บเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่หรือขุดดินฝังไข่โดยเต่าจะมีเกล็ดคลุมที่ผิวหนังและจะมีกระดูกที่แข็งคลุมบริเวณที่หลังเรียกว่ากระดองซึ่งพัฒนามาจากกระดูกซี่โครงจึงประกอบด้วยแคลเซียมเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเต่าจะสามารถหดหัวขาและหางเข้าในกระดองเพื่อป้องกันตัวได้แต่เต่าบางชนิดก็ไม่สามารถทำได้เต่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีฟันแต่มีริมฝีปากที่แข็งแรงและคมใช้ขบกัดอาหารแทนฟันสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์เต่าออกลูกเป็นไข่ครั้งละประมาณ 70-150 ฟองโดยบางชนิดจะขุดหลุมเพื่อไว้ใช้ฝังและกลบไข่เต่าเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ได้ช้าและอาศัยใช้ช่วงชีวิตหนึ่งอยู่ในน้ำซึ่งมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มแต่เต่าบางจำพวกก็ไม่ต้องอาศัยอยู่ในน้ำเลยนั่นก็คือเต่าบกซึ่งเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคือเต่ายักษ์กาลาปากอสในขณะที่เต่าน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคือเต่าอลลิเกเตอร์
และสัตว์ชนิดสุดท้ายที่เราจะนำเสนอก็คืองู งูเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่มีขา ไม่มีเปลือกตา มีเกล็ดปกคลุมผิวหนังทั่วทั้งลำตัว การเคลื่อนไหวของงูมีลักษณะที่ปราดเปรียวและว่องไว งูมีส่วนปลายของลิ้นแยกเป็น2 แฉกเพื่อใช้สำหรับรับกลิ่น โดยทั่วไปงูจะออกลูกเป็นไข่ ยกเว้นแต่งูที่มีพิษต่อระบบโลหิต ซึ่งงูจำพวกนี้จะออกลูกเป็นตัว เช่น งูแมวเซาตามธรรมชาติของงูแล้ว งูจะลอกคราบเมื่อมันเริ่มโตขึ้น ซึ่งเหตุนี้นี่เองที่ทำให้ผิวหนังเก่าของงูหลุดออก แต่เซลล์สีที่ทำให้งูมีสีสันนั้นยังคงอยู่ในตัวของงูทำให้เกล็ดที่ปกคลุมผิวหนังมีสีสันสดใส รวมทั้งทำให้งูเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างรวดเร็ว งูที่พบส่วนใหญ่จะไม่มีพิษ ส่วนงูมีพิษจะใช้พิษในการฆ่าและล่าเหยื่อมากกว่าใช้ป้องกันตัวเอง งูบางชนิดมีพิษที่ร้ายแรงพอที่จะทำให้เกิดบาดแผลได้ และอาจจะทำให้มนุษย์เสียชีวิต ส่วนงูไม่มีพิษจะใช้วิธีการกินเหยื่อทั้งเป็นหรือฆ่าเหยื่อด้วยการรัด โดยลักษณะร่วมกันที่ทำให้สามารถระบุได้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานคือ มีผิวหนังหนาและแห้ง มักมีเกล็ดแข็งปกคลุมร่างกาย ถ้ามีขาจะมีนิ้ว5 นิ้ว และนิ้วจะมีเล็บ บางชนิดไม่มีขา เช่น งูจะเคลื่อนที่โดยการเลื้อยแทนการเดิน ในปัจจุบันผู้คนส่วนมากยังคงมีความสับสนระหว่างสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ดังนั้นเราจะมาพบกับข้อเปรียบเทียบระหว่างสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกดังนี้ ข้อแรก สัตว์เลื้อยคลานมีการปรับสภาพร่างกายที่แตกต่างไปจากสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหลายอย่าง ซึ่งทำให้สัตว์เลื้อยคลานนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพภูมิอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งในทะเลทรายได้ ส่วนสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกต้องดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นเท่านั้น และข้อ 2 สัตว์เลื้อยคลานมีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง แต่ผิวหนังของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกจะมีลักษณะผิวหนังที่บาง ไม่มีเกล็ดปกคลุม และมีเมือกซึ่งจะช่วยป้องกันการระเหยของน้ำออกจากร่างกาย และช่วยป้องกันอันตรายให้แก่ผิวหนัง รวมทั้งไม่มีต่อมเหงื่อและต่อมน้ำมันอยู่ใต้ชั้นของผิวหนัง ซึ่งช่วยทำให้ป้องกันการสูญเสียน้ำและการระเหยของน้ำได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สัตว์เลื้อยคลานยังมีวิวัฒนาการของเปลือกไข่เพื่อช่วยให้ตัวอ่อนภายในไข่มีชีวิตรอดออกมาเป็นตัว เปลือกไข่ของสัตว์เลื้อยคลานทำให้สามารถวางไข่บนพื้นดินที่แห้งได้เอมบริโอจะเจริญเติบโตและลอยตัวอยู่ในของเหลวภายในไข่ที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มเยื่อไข่เอมบริโอจึงมีของเหลวล้อมรอบเช่นเดียวกันกับการวางไข่ในแหล่งน้ำนอกจากนี้เอมบริโอยังมีถุงอาหารที่มีเยื่ออะแลนทอยด์ซึ่งเป็นเยื่อสำหรับการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านเปลือกไข่